อะไรวะเนี่ยกูกินอะไรวะเนี่ยนี่กูผิดหวังมากเลยกูไม่เคยจะบ่นอะไรแบบที่มันเคยขนาดนี้เลยนะมันว่ามันไม่ร้อนมันไม่มีตัวอุ่นให้เหรอก็มันตั้งอยู่ข้างในมาว่าหยิบกูถามว่าหยิบได้เลยใช่ไหมว่าหยิบได้เลยมันตั้งนี้แสดงว่ามันต้องอุ่นเนี่ยแล้วกูก็เลือกไม่ถูกนะดีนะกูไม่เลือกคนนั้นกูเลือกใส่ถังมากูตกใจตำรวจอยู่ข้างหลังเราก็ลืมไปว่าจะต้องมีคนมาต่อคิวเรากูก็เลือกอย่างแสนสุดสำราญเราเลยบอกขอโทษค่ะใส่ไม่ดีว่าเดี๋ยวได้หาซื้ออะไรกินข้างทางมาเดี๋ยวกับพ่อเล่นๆนะมันไม่ใช่แล้ว